ในเช้าวันที่หมอกลงหนาวันหนึ่งในปี 1884 เรือกันไฟของอังกฤษนามรัมนี่พุ่งเข้าชนกับเรือสัญชาติฝรั่งเศสฟริโกริฟิกเมื่อเห็นน้ำเข้าท่วมเรือลูกเรือชาวฝรั่งเศสก็ปีนขึ้นเรือรัมนี่ทว่าขณะที่พวกเขาแล่นเรือไปที่ท่าที่ใกล้ที่สุดเรือฟริโกริฟิกร้างก็พลันปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางสายหมอกจะเลี้ยวก็ไม่ทันแล้วและแรงกระแทกก็แรงพอที่จะทำให้เรือรัมนี่อับปางขณะที่กะลาสีกระจายกันลงเรือชูชีพเรือฟริโกริฟิกที่ว่างเปล่าแล่นหายเข้าไปในหมอกอีกครั้งราวกับว่าแก้แค้นได้สำเร็จอันที่จริงกะลาสีชาวฝรั่งเศสได้เปิดเครื่องยนต์ทิ้งไว้และเรือฟริโกริฟิกแล่นเรือเป็นวงกลมก่อนที่จะปะทะกับเรือรัมนี่และสุดท้ายก็จมลงแต่เรื่องราวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในตำนานเรือผีสิงเรือเดินสมุทรที่ไร้วี่แววของมนุษย์และแล่นเรือได้เองและแม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อผลงานอย่าง Dracula และ Pirates of the Caribbean เรือที่ไร้ลูกเรือก็ไม่ใช่ผลงานของพูดผีปีศาจอยู่ดีเป็นแค่ผลของหลักฟิสิกส์หนึ่งในเรือผีสิงที่โด่งดังที่สุดก็คือเรือ Mary Celeste พบว่าล่องเรือในมหาสมุทรแอตแลนติกในปี 1872 โดยไม่มีมนุษย์ผู้ใดอยู่บนเรือและเรือชูชีพหายไปการค้นพบสินค้าที่ไม่เสียหายและบันทึกของกัปตันเรือที่จู่ๆก็หยุดเขียนทำให้เกิดข่าวลือและการคาดเดาไปต่างๆนานาแต่สาเหตุที่แท้จริงคือปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์2ข้อการลอยตัวและพลศาสตร์ของไหลนี่คือการทำงานของการลอยตัววัตถุที่วางลงในของเหลวจะเข้าแทนที่ของเหลวบางส่วนในทางกลับกันของเหลวจะทำให้เกิดแรงลอยตัวขึ้นสู่ด้านบนเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าหลักการของอะคิมิดิสวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเช่นไม้บัลซ่าภูเขาน้ำแข็งและแพยางจะลอยเสมอก็เพราะว่าแรงลอยตัวขึ้นสู่ด้านบนมีกำลังมากกว่าแรงโน้มถ่วงที่ลงสู่ด้านล่างแต่สำหรับวัตถุหรือเรือที่จะลอยเมื่อทำจากวัสดุเช่นเหล็กกล้าที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็ต้องแทนที่ปริมาณของน้ำให้มากกว่าน้ำหนักของสิ่งนั้นโดยทั่วไปน้ำที่เติมเข้าไปที่ลำเรือจะเพิ่มน้ำหนักของเรือและทำให้เรือจมนี่คือสิ่งที่ลูกเรือของเรือ Mary Celeste กลัวตอนที่พวกเขาสละเรือแต่ด้วยเหตุผลใดเราก็มิอาจทราบได้น้ำหยุดไหลเข้าเรือก่อนที่น้ำหนักของน้ำจะมากพอที่ทำให้เรือจมเรือ Mary Celeste ถูกพบในอีก 2-3 วันต่อมาขณะที่ลูกเรือผู้เคราะห์ร้ายไม่ได้กลับขึ้นฝั่งFar Stranger คือตำนานของ Ernest Mills ว่าด้วยเรือใบบรรทุกเกลือที่ลูกเรือมองมันจมลงสู่พื้นทะเลหลังจากการปะทะทว่า4 วันต่อมามีผู้พบเห็นเรือลอยอยู่บนผิวทะเลกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้อยู่ในห้องเก็บเกลือปริมาณมากบนเรือน้ำหนักน้ำที่เพิ่มขึ้นในตัวเรือทำให้เรือจมแต่เมื่อเกลือละลายไปกับน้ำหนักจึงลดลงมากพอจนทำให้แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าแรงลอยตัวและเรือก็ลอยกลับขึ้นสู่ผิวทะเลแต่ว่าเราจะอธิบายแง่มุมที่มีคนพูดถึงมากที่สุดของตำนานเรือผีสิงเช่นมีผู้พบเห็นเรือลำเดียวกันหลายครั้งจากระยะทางไกลหลายร้อยไมล์และห่างกันหลายปีว่าอย่างไรคำตอบอยู่ในกระแสน้ำของมหาสมุทรเหมือนมีแม่น้ำล่องหนไหลผ่านมหาสมุทรปัจจัยต่างๆเช่นอุณหภูมิความเค็มลมแรงโน้มถ่วงและแรงคอริออลิสจากการหมุนของโลกทำให้เกิดระบบการเคลื่อนที่ของน้ำที่ซับซ้อนซึ่งเกิดขึ้นกับทั้งพื้นผิวและลึกลงไปใต้มหาสมุทรกะลาสีจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับกระแสน้ำแต่รูปแบบของกระแสน้ำก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้อันที่จริงการติดตามเรือร้างคือวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เพื่อกำหนดรูปทรงและความเร็วของวงวนใหญ่มหาสมุทรแอตแลนติก Gulf Stream และกระแสน้ำที่เกี่ยวข้องในตอนแรกโดยเริ่มต้นในปี 1883 สำนักงานอุทกศาสตร์ของสหรัฐได้เริ่มรวบรวมข้อมูลรายเดือนที่ประกอบด้วยอันตรายเกี่ยวกับการเดินเรือเช่นเรือร้างที่ได้รับรายงานตำแหน่งจากเรือเดินสมุทรที่ผ่านไปพบดังนั้นเรือร้างอาจไม่ได้มีลูกเรือผีหรือคำสาปเหนือธรรมชาติขับอยู่แต่คือปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงในมหาสมุทรและลอยอยู่เหนือน้ำได้โดยแรงล่องหนอันทรงพลังและผ่านการศึกษาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มาแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ